สวัสดีครับผมชื่อเล็กมโนครับในวันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์รูปแบบใหม่นะครับหลังจากที่ผมทำวิดีโอมาหลายตอนเลยก็ทำไปก็ไต่ตรองไปด้วยนะครับว่าวิธีการที่เราทำวิดีโอเนี่ยมันจะเป็นวิธีการที่เราทำแล้วมันได้ประโยชน์หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าอะไรก็ตามในการทำวิดีโอของผมเนี่ยผมเชื่อว่ามันได้ประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมเนี่ยเป็นอย่างมากนะครับทีนี้เราจะมาเข้าสู่บทสนทนาหรือว่าการทำวิดีโอในรูปแบบใหม่นั่นเองนะครับก็คือตอนการเรียนรู้ในรูปแบบของการพาไปเที่ยวในหนังสือนั่นเองดีไหมครับผมได้หนังสือมาเล่มหนึ่งหนังสือสักหนึ่งเล่มเวลาเราจะใช้จ่ายกับมันเนี่ยเริ่มจากที่มาดูปกหลังกันเลยก็ซื้อที่ AC Book 1,450 บาทผมจะบอกว่าผมเป็นคนหนึ่งที่เสพหนังสืออยู่เยอะมากเลยนะครับแต่วิธีการเสพของผมเนี่ยคิดว่าได้ประโยชน์กับมันเนี่ยน้อยมากเลยประโยชน์สำหรับผมเนี่ยถ้ามันจะได้มากที่สุดเลยคือต้องพาท่านผู้ชมเข้าไปอยู่ในหน้าของเนื้อหานั่นเองนะครับมาเรียนรู้กันเลยว่าเวลาเราซื้อหนังสือเล่มหนึ่งพันกว่าบาทสำหรับตอนนี้เป็นราคาที่ถูกมากเลยในอดีตผมซื้อหนังสือเล่มหนึ่งประมาณ 5,000 6,000 นะครับถ้าเกี่ยวกับนาฬิกาโรเล็ก The Book of Rolex แสดงว่าไกด์บุ๊กเนี่ยมันจะทำให้เราได้มีความรู้เพิ่มขึ้นใช่ไหมฮะในหน้าสารบัญเราก็จะยังไม่ต้องไปดูอะไรกับมันมากแต่เปิดมาสำหรับหน้าแรกก็จะเห็นว่ามันเป็น Rolex Oyster Perpetual Cosmograph ก็คือ Daytona นั่นเองนะครับคำว่า Daytona เนี่ยมันมีความหลากหลายของมันมากเลยแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเมื่อเราเห็นสีที่เป็น Ice Blue เนี่ยฮะมันคือ Platinum นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมลองทำความเข้าใจกับนาฬิกาเรือนนี้สักเรือนหนึ่งนาฬิกา Rolex Daytona นะฮะเราจะเห็นว่ามันมีตัวเรือนทั้ง Stainless Steel เป็น number 904แต่ว่าในเหล็ก904ก็คือ Stainless Steel ใช่ไหมตัวเนี้ยเราก็จะเห็นเหมือนกันว่ามันเป็นตัวเรือนสีขาวถ้าเราไม่มีความรู้กับมันใช่ไหมหรือว่าเราไม่เคยมีประสบการณ์การสัมผัสหรือจับมันจริงๆเราก็จะไม่รู้เลยว่าทำไมตัวเนี้ยมันถึงเป็นแพลตินัมสิ่งที่แปลกแยกออกไปนะครับนาฬิกาที่เป็นแพลตินัมเนี่ยตัวเนี้ยหน้าปัดมันจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นะครับแยกออกจากตัวเรือนที่เป็นไวท์โกลด์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเห็นนั้นเนี่ยผมจะเข้าใจมันได้เลยว่าขอบมันเป็นสีช็อกโกแลตด้วยและหน้าเป็นไอซ์บลูมาพร้อมกับวงจับเวลาที่เป็นช็อกโกแลตนั่นเองเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยถ้าใครรู้ว่ามันเป็นหน้าสีไอซ์บลูแล้วก็ขอบเซรามิกกันเนี่ยฮะที่เป็นสีช็อกโกแลตคอนเฟิร์มนะครับว่ามันเป็นแพลตินัมเห็นไหมเราเรียนรู้ไปกับท่านผู้ชมด้วยการแบบพลิกไปเรื่อยๆนะครับส่วนเรื่องการอ่านทฤษฎีเนี่ยใครที่อยากลงลึกเข้าไปก็ไปซื้อตามหน้าหนังสือแล้วก็ลองดูนะครับว่าเล่มนี้ผมซื้อบอกไปแล้วนะครับซื้อที่ไหนคนนี้ก็คือพรีเซนเตอร์ก็คือยังใส่เดโทน่านั่นเองไม่เป็นไรเรายังไม่ดูเฮ้ยโอ้โหมันยุคเดียวกับนาฬิกาบนข้อมือของผมเลยนะแต่สิ่งที่แตกต่างเนี่ยนาฬิกาบนข้อมือของผมมีตัวเลข369ในนาฬิกาบนข้อมือของผมนะครับปี1939นะครับนาฬิกาในรูปภาพนี้นะฮะผมจะบอกว่ามันเป็นนาฬิกาในยุคเดียวกับของผมนั่นแหละเนื่องจากว่าผมอยากให้ดูเข็มนะเข็มดาบอันเนี้ยนาฬิกาในยุคใหม่เนี่ยมันจะไม่เป็นแบบนี้แล้วก็ดูหลักเวลาของเขาด้วยนะครับมันจะเป็นเหมือนเม็ดข้าวสารเหรอหรือเรียกว่าหลักเวลาแบบปลายแหลมก็ได้นะครับของผมก็จะเป็นเหมือนกันเห็นไหมนาฬิกาเรือนนี้ปี1939เพราะฉะนั้นนาฬิกาในยุคหนึ่งที่เป็นการเริ่มต้นทำการใช้เครื่องที่เป็นออโตเมติกมันเริ่มตั้งแต่ปีประมาณ40นั่นเองนะครับของผมปี1939ก็ประมาณ70ปีโอ้โหเยอะมากเลยนาฬิกาเรือนนี้ก็คืออยู่ในยุคเดียวกันนะเพราะฉะนั้นในสตอรี่ก็จะไม่พูดถึงแต่จะพูดถึงว่าวิธีการจับสังเกตการเรียนรู้จากหนังสือด้วยภาพอันเนี้ยผมว่ามันสนุกดีนะแล้วเราก็ทำให้มันเข้าใจด้วยความแตกต่างไปนาฬิกาในยุคปัจจุบันเราจะเห็นว่าสิ่งที่มันไม่เหมือนนาฬิกาวินเทจนะครับเรามองจากภาพก็จะรู้ได้เลยนะครับว่ากระจกอันเนี้ยแน่นอนมันจะเป็นพลาสติกอันนี้เราเข้าใจกันได้เวลาเคาะก็จะมีเสียงปัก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 นะครับฟาดก็คือแตกอันนี้ก็คือจะเป็นกระจกพลาสติกเหมือนกัน
แล้วก็หลักเวลาจะเป็นสัญลักษณ์เลยนะครับหลักเวลากับชุดเข็มเขามักจะแมทช์กันเสมอนะครับไม่ว่านาฬิกาในยุคปีไหนๆเขาจะทำให้หลักเวลากับเข็มมันสอดคล้องกันอันนี้คือหลักวิธีการดูของนาฬิกาในยุคนะครับมีเหมือนกันนะครับที่นาฬิกาโรเล็กซ์เนี่ยโดนเปลี่ยนหน้าปัดแล้วไม่ได้เปลี่ยนเข็มไงบางทีมันจะค้านกันนิดนึงแต่ถ้าคนที่มีความชำนาญดูลักษณะของนาฬิกาเนี่ยดูบ่อยๆก็จะจับได้เหมือนกันนะครับสำหรับนาฬิกาที่โดนปลอมแปลงมานะเห็นไหมฮะแล้วก็ในยุคนั้นเราก็จะเห็นว่ามันก็จะเป็นสายหนังนั่นแหละจะเข้ากับยุคสมัยอยู่แล้วจนปัจจุบันนี้การใส่นาฬิกาวินเทจเนี่ยถ้ามันเก่าเกินไปสำหรับความเป็นวินเทจนะมันก็จะดูสกปรกแต่ถ้ามันนาฬิกามันมีอายุที่ลึกมากพอนะครับคือเกินสัก 40-50 ปีไปเนี่ยเป็นยุควินเทจที่แบบลึกมากพอนะครับมันอยู่ในสภาพที่สวยงามมีความสะอาดมีตัวเรือนที่ไม่บุบบินกระจกเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับนาฬิกาบางเรือนที่ไม่ได้ถูกทำให้กระจกเนี่ยมันใหม่ก็คือพลาสติกมันสามารถขัดได้ด้วยนะถ้าคุณไม่รู้วิธีการขัดปรึกษาผมได้นะครับขัดด้วยตัวของคุณเองนั่นแหละฮะแล้วก็มาดูต่อยังพูดถึง Rolex Daytona การทำนาฬิกา Rolex Daytona นะครับให้จับสังเกตอีกอันหนึ่งนะครับ Rolex Daytona โดยรุ่นปกตินะครับเรียกว่า Daytona หรือ Cosmograph ก็ตามเนี่ยเราจะเห็นว่าเข็มเนี่ยมันจะเป็นตามสีของตัวเรือนอย่างเช่นถ้าเป็นตัวเรือนทองโดยปกติแล้วก็จะเป็นเข็มสีทองนะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันใส่เข็มสีแดงเข้ามานะครับมันมักจะเป็นตัวที่พิเศษมันไม่ได้เป็นตัวสแตนดาร์ดนะก็ให้ลองดูที่เข็มของตัวจับเวลาเป็นวินาทีนะครับอย่างตัวเนี้ยมันจะมีความพิเศษนะมันเป็นสเปเชียลของมันแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเขาเรียกว่ามันเป็นหน้าช็อกโกแลตใช่ไหมฮะนาฬิกาตัวนี้เป็นขอบเซรามิกขอบสีดำแบบนี้เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าความเป็นดั้งเดิมของเดโทนายังไงมันก็คือดั้งเดิมแต่สิ่งที่มันเปลี่ยนไปนะฮะอย่างตัวเนี้ยจะเปลี่ยนไปโดยการใช้ตัวเลขที่เป็นอาราบิกเข้ามานะครับเราลองกลับไปดูตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่นะครับแต่ความคลาสสิกของเขาเนี่ยคือใช้หลักเวลานะครับที่เป็นหลักขีดและก็สอดภายน้ำเห็นไหมฮะแต่ว่าปัจจุบันความทันสมัยของมันก็เพิ่มขึ้นด้วยการใช้ตัวเลขอาราบิกเข้ามานั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเดโทนาเนี่ยมันสร้างความหลากหลายสร้างความแตกต่างเป็นอย่างมากเลยนะครับยิ่งมันบวกกับการใช้ขอบเซรามิกเข้ามาเนี่ยยิ่งทำให้ตัวเรือนรูปลักษณ์ของเขาเนี่ยในความดั้งเดิมแต่ว่าดูทันสมัยมากขึ้นนะครับสำหรับเรือนนี้ไม่ต้องพูดถึงครับเป็นที่ต้องการมากเลยคือเป็นตัวพอลนิวแมนนะฮะเดี๋ยวเราลองมาดูซิ Cosmograph Daytona นาฬิกา1เรือนที่มันได้ยุคของมันนะครับนาฬิกาตัวนี้คือปี 1988เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันผ่านไปเนี่ยไม่เยอะมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูกันว่าแล้วเหตุใดทำไมนาฬิกาสัก1เรือนที่เป็นระบบจับเวลาซึ่งมันมีอยู่ในนาฬิกาหลายๆรุ่นเลยหลายๆยี่ห้อนะฮะมันไม่ได้โด่งดังเท่ากับ Cosmograph ของ Daytona เนื่องจากว่า Cosmograph ของ Daytona ปกติแล้วนะครับมันทำน้อยมากนะครับในยุคเก่าก่อนเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำจำนวนเยอะมากเท่าไหร่และยิ่งมันมีสตอรี่ที่ไปผูกกับนักแข่งรถใช่ไหมฮะก็คือพอลนิวแมนที่มันถูกประมูลไปในครั้งหนึ่ง500 กว่าล้านบาทผมเคยทำวิดีโอไปด้วยคือมันเป็นอะไรที่สร้างให้นาฬิกาที่มีอยู่ตั้งเดิมอยู่ในโลกเนี่ยมันแบบราคามันถีบตัวขึ้นไปมากครับรวมถึงตัวนี้ด้วยปัจจุบันเนี่ยก็คือตัวหนึ่งเกือบล้านแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนาฬิกาในยุคเก่าก่อนเนี่ยเราคุยกันแค่หลักหมื่นเองนะในยุคดั้งเดิมของเขานะครับปัจจุบันเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับตัวหนึ่งสำหรับ Rolex Daytona Ceramic ตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดูอันนี้คือไวโก Rolex Daytona Ceramic ตัวหนึ่งเดี๋ยวนี้เราซื้อขายในท้องตลาดหน้าปัดสีขาวประมาณ 800,000 แล้วอะผมเห็นกันโพสต์กันขายนะแต่ว่าสำหรับตัวหน้าปัดสีดำกลับถูกกว่าแสดงว่าถึงเวลานะครับหน้าปัดสีขาวสีดำในยุคหนึ่งที่บอกว่า Rolex ต้องเป็นหน้าดำแต่ถ้ายุคเนี้ย Rolex ต้องเป็นหน้าขาวเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยเทรนด์การใช้แฟชั่นเสื้อผ้าหน้าผมต่างๆรวมถึงการใช้รถ
การเปลี่ยนไปของเทรนด์ของสีของโลกอะไรประมาณนี้ฮะมันจะวนเป็นไซเคิลไปเรื่อยๆตอนนี้สีขาวมันถูกกลับมาพูดว่านาฬิกาเนี่ยมันหาได้น้อยมากกว่าเมื่อกี้ที่ผมบอกนะให้ลองดูอันนี้นะเห็นไหมครับว่านาฬิกาทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันสำหรับเดโทนาตอนนี้ที่เห็นในรูปนะตัวนี้ผมพูดไปแล้วว่ามันคือแพลตินัมเนะมันคือ King of Sport แล้วก็ใช้วัสดุที่แบบสูงสุดอะแพลตินัมแพงกว่าตัวเรือนไวท์โกลด์นั่นเองแล้วก็แพลตินัมก็มีค่าของทองที่บริสุทธิ์มากกว่านะครับมันคือทอง 950 นะส่วนทอง 750 ก็คือไวท์โกลด์ไม่ว่าจะเป็นไวท์โกลด์พิงค์โกลด์อันนี้คือไวท์โกลด์นะครับเห็นไหมฮะอันนี้คือตัวที่เป็นพิเศษนะคือใช้ชุดเข็มสีแดงเนี่ยคือไวท์โกลด์นะครับส่วนตัวนี้เป็นโรสโกลด์โรเล็กเราเรียกว่าเป็นเอเวอร์โรสโกลด์นั่นเองนะครับภาษาบ้านๆเรียกว่าพิงโกโรสโกเอเวอร์โรสโกเนี่ยใช้แทนกันได้หมดนะครับส่วนนาฬิกาเรือนนี้เป็นเยลโล่โกสลับสแตนเลสสตีลนะครับถ้าเราเห็นนาฬิกาที่เป็น2สีแบบนี้เมื่อไหร่นะครับแสดงว่ามันเป็นสตีลแอนด์โกนะครับผมขอทำความเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับมีบางท่านนะครับเห็นว่าตัวเรือนเนี่ยมันเป็นตัวขอบเนี่ยมันเป็นสีทองก็คือเป็นเยลโล่โกใช่ไหมครับเขาคิดว่าสีขาวเป็นไวท์โกด้วยนาฬิกาเดโทนาหรือในรุ่นสปอร์ตต่างๆจะไม่ทำแบบนั้นนะครับมีอยู่แค่รุ่นเดียวที่ผมเห็นว่าใช้สีสลับได้นะครับก็คือรุ่นเดเดตเป็นเดเดตไทรดอนะครับหรือไม่ก็รุ่น Pearl Master ที่เอาทองเนี่ยมันรวมกันเป็นสีต่างๆได้นะครับแต่ว่าถ้าเราเห็นนาฬิกาสปอร์ตเป็นต่างสีแบบนี้เมื่อไหร่นะครับแสดงว่ามันเป็น2กษัตริย์คือ Steel and Gold แบบนี้ฮะสำหรับตัวนี้ก็เป็น e v e r o s g o เหมือนกับแบบนี้นะแต่ว่าน่าจะเป็น2สีแบบนี้เราเรียกกันว่าหน้าแพนด้านั่นเองเห็นไหมฮะคำว่าแพนด้าก็คือว่าน่าจะมีจุดด่างที่ต่างไปจากสีพื้นธรรมดาอย่างเช่นตัวหน้าสีพิงค์อันนี้สลับกับหน้าสีดำให้ความรู้สึกคือเป็นสปอร์ตมากขึ้นแต่ว่าเวลาเราเห็นว่าหน้าเป็นสีเดียวกันเนี่ยมันก็จะดูเป็นฟอร์มอลมากๆเลยแสดงว่าบุคลิกนาฬิกา2คนที่ใส่เนี่ยอยู่ในวัยเดียวกันได้แต่ว่ามันให้คุณลักษณะวิธีการที่ใส่เนี่ยสะท้อนออกมาเนี่ยอันเนี้ยดูมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าหรือเรียกว่าดูเป็นฟอร์มอลมากขึ้นนั่นเองเห็นไหมการดีไซน์หน้าปัดวิธีการดูนาฬิกาเนี่ยเราดูได้หลายแบบนะครับอย่างเราเห็นว่าเดโทนาวงนี้กับวงเนี้ยมันก็จะมีการทำที่มันเป็นเบสิกอยู่แล้วในยุคของเขานะครับแต่ว่าการให้สีที่เป็นแพนด้าก็คือเป็นวงและเป็นสีเต็มเห็นไหมแบบนี้ก็จะเป็นวงอีกแบบหนึ่งนะครับมีความเป็นเขาเรียกว่าเป็นพอลนิวแมนคือมีสลับดำแดงเข้ามานะครับคือให้ดูชุดเข็มนั่นเองเห็นไหมครับนี่ไงพอลนิวแมนสตอรี่ของเขามาจากการที่เขาเป็นนักแข่งรถเป็นดาราเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะครับแล้วก็เขามีชื่อเสียงมากๆเลยก็ในครั้งหนึ่งที่นาฬิกาของเขาโดนประมูลในราคาสูงนั่นเองทีนี้ผมอยากจะรู้ว่าใครที่จะมีบุคลิกใส่นาฬิกาเรือนนี้ จริงๆนาฬิกาเดโทนานะครับหรือว่านาฬิกาโรเล็กซ์เนี่ยเขาจะไม่อิงความเป็นแฟชั่นนะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาอยากจะสะท้อนความเป็นแฟชั่นน่ะมันก็คือสุดโต่งออกมาเป็นแบบนี้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมก็ใส่นะความเป็นแฟชั่นของเขาเนี่ยสะท้อนถึงสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นแบบมันไม่น่าจะมีอยู่ในโลกได้นะครับแต่ว่าโรเล็กอ่ะคือเขาเรียกว่าพลิกสิ่งที่มนุษย์คาดไม่ถึงในการเรื่องนี้เราเห็นอยู่แล้วว่าหน้าปัดของเขาเนี่ยเป็นลายเสือใช่ไหมแต่ผมไม่รู้ว่าสายของเขาเนี่ยใช้เป็นหนังเสือจริงๆหรือเปล่าแต่ถามผมเลยนะฮะเขาจะไม่ใช้หนังเสือนะครับเพราะว่าอย่างไรก็ตามโรเล็กก็ต้องมีแนวคิดที่จะอนุรักษ์สัตว์ในโลกนี้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นการใช้แค่สัญลักษณ์เป็นสิ่งหนึ่งที่นาฬิกาเนี่ยเอามาสะท้อนเสมอนะครับอย่างเช่นหน้าปัดเขาก็จะทำเป็นลายของเสือนั่นเองแล้วก็จะบอกว่าขอบอันนี้นะครับสำหรับผมนะผมคิดว่าเขาใช้เป็นออเรนจ์ซับไฟร์นะครับก็คือให้ค่าความแข็งในระดับที่เท่ากับบลูซับไฟร์นั่นเองนะครับสำหรับเรือนนี้เป็นนาฬิกาที่เราเห็นกันอยู่บ่อยอยู่แล้วนะครับมันเป็นนาฬิกาที่เขาเรียกว่าเลนโบว์นะเพราะฉะนั้นขอบของเขาเนี่ยก็จะมีการคัดอัญมณีแล้วก็ไล่สีมาด้วยความเป็นออริจินอลเนี่ยมันแพงที่ตรงนี้นะครับคือเขาจะต้องคัด
พลอยไล่สีไปเรื่อยๆแต่ว่าเวลาขอบที่มันถูก after กลับมาทีหลังนะครับมันจะเป็นการใช้พลอยในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับอย่าคิดว่ามันจะเหมือนกับเป็นออริจินอลนะครับมันจะไม่เหมือนกันนะครับคุณสามารถสั่งซื้อเนี่ยจากเมืองนอกได้นะครับผมเห็นมีขายสำเร็จเหมือนกันนะแล้วก็ความออริจินอลของสเปครุ่นนี้นะครับหน้าของเขาจะเป็นหน้าพิเศษนะครับเห็นไหมฮะอันนี้เรียกว่าเป็นหน้าแพนด้าก็เรียกได้เหมือนกันแต่ว่าจะเห็นว่ามันจะมาคู่กับการฝังขาที่เป็นออริจินอลนั่นเองนะครับการฝังขาที่เป็นออริจินอลเนี่ยจะไม่เหมือนกับการทำ after diamond นะซึ่งผมก็ทำมันเนี่ยอยู่เยอะอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามการให้คุณค่าราคาของความเป็นแบรนด์ของเขาเนี่ยเทคนิควิธีการของเขาเนี่ยมันคือสุดยอดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามการทำ after diamond เทคโนโลยีวิธีการก็สู้กับความเป็นต้นแบบไม่ได้นั่นเองนะครับผมแถมให้อย่างหนึ่งนะครับจำเมื่อกี้ได้ไหมฮะที่ผมบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นหน้าปัดที่มันมีสีไลท์บลูอย่างเงี้ยฮะมันสะท้อนถึงความเป็นแพลตินัมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองมาดูนะครับนี่ไงเดโทนาแพลตินัมวิดไดมอนด์การใช้สีที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยแพลตินัมจะใช้สีนี้เข้ามาเกี่ยวข้องเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นนาฬิการุ่นใดๆก็ตามอย่างเช่นนาฬิการุ่นเดเดตก็จะใช้สีไลท์บลูเป็นสีที่แสดงถึงความเป็นตัวเรือนของเขาคือแพลตินัมด้วยเช่นกันนะครับเราไม่ต้องไปดูโค้ดของเขาละแต่เราเห็นการสะท้อนการดีไซน์ออกมาเนี่ยเราเข้าใจเขาได้แบบนี้นะครับเรือนนี้เป็น 6263 ใช่ไหมนี่ไง 6263 เป็นนาฬิกาในยุคหนึ่งตอนนี้มีมูลค่าประมาณ3 ล้านบวกลบขึ้นไปเยอะมากในช่วงเวลา10 ปีเนี่ยขึ้นมาประมาณ3 เท่าตัวนะฮะไม่ธรรมดาแล้วก็สำหรับเรือนนี้ก็คือเป็นหน้าสลับสีเนาะเป็นหน้าขาวสลับดำและหน้าดำสลับขาวไม่ขอพูดถึงวินเทจมากนะครับอันนี้เป็นภาพของสนามแข่งนะครับสนามแข่งของเดโทนานั่นเองก็คือว่ามันเป็นออริจินอลเลยในยุคดั้งเดิมที่ประเทศอเมริกาใช่ไหมมีการแข่งแบบใช้เวลา 24 ชั่วโมงในการแข่งขันของสนามแข่งนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนาฬิกา Rolex Daytona ก็ถือเป็นสปอนเซอร์ในการให้การสนับสนุนในการแข่งรถของสนามแข่ง Daytona นั่นเองนาฬิการุ่นนี้เลยเรียกว่า Rolex Daytona อันนี้คือต้นฉบับที่สุดยอดของความคลาสสิกมากๆเลยนะครับก็คือ Paul Newman โดยออริจินัลนั่นเองนะครับอันนี้คือมิสเตอร์ Paul Newman นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของนาฬิการุ่นนี้ก็คือรุ่น 6239 นะครับนาฬิกา 6239 สำหรับนาฬิกาของ Paul Newman เดือนนี้มันจะมีความพิเศษคือว่าเห็นตัวขอบด้านในของเขาไหมครับหลักขีดของเขาเนี่ยมันจะเป็นสีแดงสอดคล้องกับคำว่า Daytona นะครับเนี่ยเสน่ห์ของมันอยู่ที่ตรงนี้อันนี้มาสู่พาร์ทของการพูดคุยของ Rolex Explorer ก็จะไม่ขอพูดถึงตอนนี้นะเราอาจจะไปคุยกันถึงตอนหน้าจบการเรียนรู้สำหรับนาฬิกา Rolex ในพาร์ทของการเรียนรู้แบบภาพนะส่วนทฤษฎีนะฮะก็เชื่อว่าเป็นอะไรที่เราเสิร์ชหาใน Google เราก็เจอมันอยู่แล้วนะครับแต่การที่เรามองภาพแล้วก็แปลเรื่องราวมันออกมาจากการนำเสนอของหนังสือสักเล่มหนึ่งเนี่ยผมคิดว่ามันก็สนุกดีก็เป็นการพาท่านผู้ชมเนี่ยไปอยู่ในหนังสือเล่มนี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนรู้ในเชิงทฤษฎีและประสบการณ์อย่างที่ผมได้พูดไปนะครับว่ามันก็สำคัญด้วยกันทั้งหมดนะครับใครที่สนใจที่จะเรียนรู้ในภาคของการทำทฤษฎีเชิงใช้ประสบการณ์สำหรับผมเนี่ยทำมากว่า20 ปีนะครับก็ผมก็แนะนำเรื่องของการพูดถึงคอร์สออนไลน์ของผมนั่นเองนะครับอย่าลืมนะครับที่จะเข้าไปเรียนรู้เรียนรัด Rolex Basic นะครับที่ผมได้ทำไว้นะครับเป็นการเรียนรู้ที่ง่ายมากเลยแล้วก็ใช้วิดีโอในการพรีเซนต์ที่แบบสั้นรวดเร็วและดูง่ายนะครับแต่ว่ามีจำนวนตอนที่มากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพบกับผมได้ในคอร์สออนไลน์ของผมด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นไปพบกับผมนะครับในตอนต่อไปกับหนังสือแหล่งความรู้คู่ประสบการณ์นะครับผมเล็กมโน